สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตาก็จะมารีวิวนิยายวายเรื่องมนมาทูโรดนะคะหรือว่า Luscious Revenge ของนักเขียนโบปอยเป้เรื่องนี้ตักเพิ่งจะอ่านจบไปเองนะคะต้องขอบอกว่าแบบเฮ้ยสนุกมากนะคะมันจะมีความแบบน้ำเน่าหน่อยๆนะแล้วก็คือเนื้อหาเข้มข้นโดยเฉพาะตั้งแต่กลางเรื่องเป็นต้นไปคือตอนอ่านก็คือแบบหยุดไม่ได้เลยเรื่องนี้นะคะจะเป็นแนว Empress ใครสนใจก็ลองติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้นายเอกของเรานะคะชื่อว่าเบนจามินนะคะหรือว่าพี่เบนตอนนี้พี่เบนก็อายุ25ปีนะคะเป็นผู้บริหารบริษัทหนึ่งนะคะซึ่งขายขนมหวานในขณะที่พระเอกของเรานะคะก็ชื่อว่านนซีนะคะหรือว่าน้องซีปัจจุบันอายุราวๆ23ปีนะคะโดยพระเอกเนี่ยมีอาชีพเป็นนักวิเคราะห์การลงทุนนะคะรวมทั้งเป็นที่ปรึกษาทางด้านกลยุทธ์นะคะของบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งคนทั้งคู่นะคะไม่ได้เจอกันมากว่า7ปีครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันนะคะก็คือตอนที่นนซีเนี่ยอายุ16ปีหลังจากนั้นนะคะคือมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้พ่อของนนซีเนี่ยเสียชีวิตนะคะแล้วแม่ของนนซีเนี่ยก็คือตรอมใจตายหลังจากนั้นเนี่ยลุงซึ่งเป็นญาติคนเดียวของนนซีเนี่ยก็เลยส่งพระเอกไปเรียนที่ต่างประเทศโดยสาเหตุการตายของพ่อของนนซีนะคะก็คือว่าพ่อเลี้ยงของนายเอกนะคะคือไปหักหลังพ่อของพระเอกเข้านะคะด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทกันมานานนะพ่อของพระเอกก็คือแบบทำใจไม่ได้ทำให้สุดท้ายเนี่ยคือร่างกายทรุดโทรมนะคะแล้วก็แบบเสียชีวิตการตายของพ่อของพระเอกนะคะก็คือทำให้พระเอกรู้สึกเจ็บแค้นนะคะอยากที่จะแก้แค้นบ้านของนายเอกตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาในอดีตครอบครัวของคนทั้งคู่นะคะก็คือแบบสนิทกันมากนะคะแน่นอนว่าเบนจามินนะคะหรือว่าพี่เบนกับน้องซีก็คือสนิทกันมากจะเรียกได้ว่าคนทั้งคู่จริงๆก็คือแบบชอบกันมาตั้งแต่สมัยตอนเด็กก็ว่าได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะคะตอนนี้ก็คือว่าพ่อเลี้ยงนะคะของนายเอกเนี่ยคือบริหารงานล้มเหลวนะคะทำให้บริษัทแบบขาดทุนนะคะแล้วก็ประสบปัญหาทางด้านการเงินเมื่อได้ข่าวว่านนซีกำลังจะกลับเมืองไทยนะคะพ่อเลี้ยงของนายเอกก็เลยแบบเฮ้ยบอกให้พี่เบนไปขอยืมเงินจากนนซีดังนั้นนะคะในเย็นวันหนึ่งนะพี่เบนก็เลยนัดนนซีออกมาทานข้าวนะคะเพื่อที่จะแบบขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากนนซีแน่นอนว่าการขอความช่วยเหลือมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนโดยข้อแลกเปลี่ยนของนนซีนะคะก็คือว่าอยากจะให้พี่เบนไปเป็นทาสบำเรอเฮ้ยนายเอกได้ยินก็คือแบบต้องปฏิเสธอยู่แล้วใช่ปะนายเอกก็คือปฏิเสธพอนนซีพยายามจะไล่ต้อนพี่เบนนะพี่เบนก็คือแบบตัดสินใจแบบกระโดดลงมาจากชั้น2ของบ้านพระเอกซึ่งเป็นการกระทำที่แบบบ้าระห่ำมากนนซีเห็นอย่างนั้นนะคะก็คือแบบตกใจมากนะแล้วก็แบบรีบพานายเอกส่งโรงพยาบาลคือจริงๆแล้วน้องซีคือไม่ได้อยากได้พี่เบนมาเป็นทาสบำเรออะไรหรอกคือจริงๆนนซีอยากจะให้พี่เบนกลับมาใช้ชีวิตเหมือนกับสมัยเด็กๆนะคะที่เขา2คนเจอกันทุกๆวันเสาร์แต่ทีนี้ก็คือแบบกลายเป็นว่าเอาความแค้นมาเป็นแบบเรื่องบังหน้านะคะแล้วก็พูดออกไปอย่างนั้นพอพี่เบนตื่นขึ้นมาอีกทีที่โรงพยาบาลนะคะนนซีก็คือพยายามหาเรื่องหวานล้อมนะคะพยายามแบบพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อจะทำให้พี่เบนย้ายตัวเข้าไปอยู่กับเขาที่บ้านของเขาแต่มีอยู่เรื่องเดียวนะคะที่เหมือนกับพี่เบนจะให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับน้องชายที่ชื่อว่ารามดังนั้นนะคะพระเอกก็เลยแบบเอ่ยปากบอกไปว่าถ้าพี่เบนแบบย้ายไปอยู่กับเขาเนาะเขาจะแบบไม่ไปยุ่งกับรามและนั่นนะคะก็เลยทำให้พี่เบนตกลงนะคะแล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของพระเอกพอพี่เบนย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะก็คือว่าพี่เบนก็คือแสนดีพี่เบนจำแบบเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพระเอกได้นะคะจำได้ว่าพระเอกชอบอะไรไม่ชอบอะไรส่วนนนซีนะคะก็คือแบบปากร้ายปากแข็งคือบางครั้งก็พูดอะไรที่แบบทำร้ายจิตใจพี่เบนนะแต่บางครั้งก็แสดงออกถึงความเป็นห่วงเป็นใยนะคะซึ่งแบบการกระทำนี้ก็ทำให้พี่เบนแบบค่อนข้างที่จะสับสนแน่นอนว่าพอมาอยู่ด้วยกันได้สักพักหนึ่งนะคะความรู้สึกมันก็แบบชัดเจนขึ้นคือนนซีก็คือแบบชอบพี่เบนมากแต่เขาก็คือรู้สึกสับสนมากนะคะเพราะว่าตัวเองคือเกลียดพ่อเลี้ยงพี่เบนสุดๆนะคะและก็คิดอยากจะแก้แค้นพ่อเลี้ยงพี่เบนมาโดยตลอดดังนั้นนะคะตอนนี้นนซีก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเหมือนแบบสูญเสียการควบคุมในเกมเนี้ยและเขานะคะคิดว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อทำให้พี่เบนรู้นะคะว่าเขายังเป็นคนคุมเกมนี้อยู่
ดังนั้นนะวันหนึ่งพระเอกก็คือพาผู้หญิงคนหนึ่งมาที่บ้านนะคะคือพระเอกต้องการที่จะแบบตอกย้ำว่าพี่เบนคือแบบไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเขาเลยคืออยากที่จะให้พี่เบนรู้ว่าเฮ้ยพี่เบนเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในฐานะทาสบำเรอเท่านั้นและในคืนวันนั้นนะคะนนทรีก็พูดจาแบบปากลายมากเลยนะคือพูดแนวว่าการกระทำของเขาทั้งหมดนะคะมันเป็นแค่แบบการแสดงละครเขาไม่มีทางแบบชอบพี่เบนคือเขาอะแกล้งทำตัวเป็นน้องชายที่แสนดีของพี่เบนนะคะเพราะว่าต้องการให้พี่เบนน่ะคือยอมทำตามในสิ่งที่เขาอะต้องการและแน่นอนว่านะคะเหตุการณ์ในคืนนั้นนะก็คือทำให้พี่เบนแบบเจ็บปวดสุดๆนะเพราะว่าเขาอะคิดว่าน้องซีอะจริงใจมาโดยตลอดและพี่เบนก็ได้เผลอใจไปกับความอ่อนโยนของนนทรีไปแล้วราวๆ1 อาทิตย์ต่อมานะคะเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะพ่อเลี้ยงของนายเอกเนี่ยคือแบบตกบันไดแล้วก็แบบเกือบที่จะเสียชีวิตน้องชายที่ชื่อรามนะคะก็คือแบบอยู่ในภาวะแบบตกใจมากแล้วก็หวาดกลัวสุดๆการกระทำของน้องชายนะทำให้แบบพี่เบนก็คือหวนคิดไปถึงตอนที่พระเอกเพิ่งสูญเสียทั้งพ่อและแม่ไปนะคะคือพี่เบนก็เลยเพิ่งจะมาเข้าใจนนทรีจริงๆว่าตอนนั้นนนทรีรู้สึกยังไงและทำไมนนทรีถึงแบบคือมีความแค้นฝังใจกับพ่อเลี้ยงของเขาเป็นอย่างมากตกเย็นวันนั้นนะพี่เบนก็เลยแบบรีบกลับไปหานนทรีนะคะแล้วเขาก็คือแบบกล่าวขอโทษนนทรีแทนพ่อเลี้ยงของเขาจากใจจริงคำพูดและการกระทำของพี่เบนนะก็คือแบบลดความแค้นในใจของนนทรีลงเป็นอย่างมากและในวันนั้นนะคะนนทรีก็คือแบบทนไม่ไหวนะก็คือแบบสารภาพรักกับพี่เบนไปนะคะว่าเขาแบบคือชอบพี่เบนนะแล้วก็คืออยากจะมีสถานะมากกว่าเป็นแค่น้องชายของพี่เบนนนทรียังขออีกนะคะว่าขอให้พี่เบนไม่จากไปไหนและแน่นอนนะคะว่าพี่เบนก็คือแบบตอบตกลงแต่ว่าเงื่อนไขเดียวนะคะที่พี่เบนขอร้องก็คือว่าเขาอยากที่จะให้นนทรีเนี่ยปล่อยวางเรื่องความแค้นไว้ข้างหลังและนนทรีนะคะก็คือตอบตกลงแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานนะคะคือมันมีเหตุการณ์นะคะที่ทำให้นนทรีไม่สามารถที่จะรักษาคำมั่นสัญญานั้นได้นอกจากนั้นนะคะเหตุการณ์นั้นยังทำให้พ่อเลี้ยงของเบนเสียชีวิตเมื่อพี่เบนนะคะรู้ว่านนทรีคือไม่สามารถที่จะรักษาคำมั่นสัญญาเดียวได้นะคะคือพี่เบนก็เลยตัดสินใจนะเดินออกไปจากชีวิตของนนทรี7 ปีถัดมานะคะคือตอนนี้นนทรีอายุ30 ปีก็คือแบบโตขึ้นมากแน่นอนว่าตั้งแต่วันที่พี่เบนเดินจากไปนะคะเขาก็คือแบบได้รับความเจ็บปวดมาโดยตลอดในตอนนี้นะคะนนทรีก็คือไม่ได้คิดถึงเรื่องความแค้นอีกต่อไปนะคะเพราะว่าเขารู้แล้วนะคะว่าความแค้นในอดีตนะคะทำให้เขาเนี่ยสูญเสียพี่เบนไปแต่ตลอดระยะเวลา7 ปีนะคะคือนนทรีเลือกที่จะไม่ตามหาพี่เบนเลยนะคะเพราะว่าเขาเคารพการตัดสินใจของนายเอกจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะอยู่ๆนนทรีก็คือบังเอิญไปเจอพี่เบนนะคะที่ร้านขนมแห่งหนึ่งซึ่งพี่เบนเป็นเจ้าของอยู่และที่นั่นนะคะนนทรียังเห็นเด็กผู้ชายอายุราวๆ6 ขวบอีกด้วยหลังจากแบบประติดประต่อเรื่องอยู่พักหนึ่งนะนนทรีก็คือแบบรู้ขึ้นมาได้ทันทีนะคะว่าแบบเด็กคนนี้นะคะก็คือแบบเป็นลูกของเขากับพี่เบนนนทรีก็เลยถามพี่เบนไปตรงๆนะคะและพี่เบนก็คือตอบว่าใช่นะคะเด็กคนนั้นเป็นลูกของนนทรีหลังจากเหตุการณ์วันนั้นนะคะนนทรีคิดว่ามันเป็นปาฏิหาริย์มากนะคะที่คนทั้งคู่แบบได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบ7 ปีดังนั้นนะคะนนทรีก็เลยแบบตั้งปณิธานไว้เลยว่าเขาจะต้องแบบเอาชนะใจพี่เบนให้ได้ดังนั้นในทุกๆสุดสัปดาห์นะนนทรีก็เลยขอพบนะคะพี่เบนกับลูกนนทรีก็คือแบบตามง้อตามตื้อไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่จะค่อยๆแบบดีขึ้นเรื่อยๆแต่เหตุการณ์ในอดีตนะก็คือยังทำให้พี่เบนไม่สามารถไว้วางใจนนทรีได้100%และนั่นนะคะก็คือทำให้นนทรีแบบเสียใจนนทรีรู้สึกว่าเขาอยากที่จะจบความแค้นทั้งหมดนะคะวันหนึ่งเขาก็เลยตัดสินใจนะแบบคือไปหาน้องชายของนายเอกซึ่งชื่อว่ารามนะคะแล้วก็ไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดถึงความแค้นระหว่างพ่อของเขานะคะกับพ่อของรามหลังจากที่เจอรามนะคะแล้วก็อธิบายเรื่องราวทั้งหมดของทั้งสองบ้านให้รามฟังนะคือหลังจากนั้นไม่นานนนทรีก็คือประสบอุบัติเหตุนะคะแล้วก็โดนรถชน
พอพี่เบนได้ทราบข่าวนะคะพี่เบนก็คือแบบตกใจมากนะแล้วก็รีบตามไปเจอนนทรีที่โรงพยาบาลพอถึงตอนนี้นะคะพี่เบนก็คือยอมรับแล้วนะคะว่าเขาจริงๆแล้วอยากที่จะให้นนทรีนะคะกลับมาอยู่ด้วยกันดังนั้นนะคะพอได้เจอนนทรีอีกครั้งนะพี่เบนก็เลยสารภาพความในใจนะคะให้นนทรีฟังว่าเขาก็รักนนทรีเหมือนกันและนั่นนะคะเป็นการบอกรักครั้งแรกนะคะของพี่เบนและหลังจากนั้นไม่นานนะคะพี่เบนกับลูกก็คือแบบย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนนทรีนะคะแล้วก็แบบอยู่กันอย่างมีความสุขเรื่องนี้มีตอนพิเศษอยู่3ตอนนะคะแล้วก็คือแบบเฮ้ยสนุกมากนะคะโดยสรุปเรื่องนี้นะคะช่วงต้นๆมันจะเนื้อหาแบบรู้สึกว่าเบาหน่อยคือแบบไม่เครียดมากนะคะคือนักเขียนจะแบบสอดแทรกอารมณ์ขันนิดๆแต่พอตั้งแต่กลางๆเรื่องไปเนื้อหามันแบบเข้มข้นมากเลยทุกคนแล้วการดำเนินเรื่องก็คือแบบค่อนข้างที่จะเร็วคือเรื่องนี้นะคะพระเอกค่อนข้างที่จะปากแข็งนะแล้วก็แบบมีช่วงแบบประมาณกลางๆเรื่องคือแบบปากร้ายแบบสุดๆคือเอาจริงๆแล้วพระเอกเรื่องนี้ก็คือเป็นพระเอกแนวลูกหมานะคะคืออยากให้คนพี่เนี่ยมารักนะแต่ก็คือแบบความแค้นบังตานะคะแล้วก็เลยทำตัวแบบไม่ถูกส่วนพี่เบนนะคะก็คือแบบดีงามมากนะคะเป็นคนที่แบบคือพยายามเข้าใจความรู้สึกของพระเอกตลอดเวลาแต่พอถึงจุดที่รู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์มันต้องจบพี่เบนก็กล้าที่จะเดินออกมาก็เฮ้ยรู้สึกว่าชอบคาแรคเตอร์ของพี่เบนมากโดยสรุปนะคะเรื่องนี้ก็คือแบบมีความดราม่านิดๆนะคะแต่ก็ไม่ถึงกับปวดตับนะแล้วก็คือแบบสนุกนะคะอยากจะให้ทุกคนลองไปติดตามอ่านกันยังไงนะคะนี่ก็คือรีวิวคร่าวๆของเรื่องมนมาทูโรดนะคะของนักเขียนโบปอยเป้วันนี้นะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย